อดยาวข้ามพื้นที่กว้างขวางต้นไม้ในแอฟริกาตอนใต้ของซากปรักหักพังอันงดงามของเกรทซิมบับเวซึ่งเป็นเมืองหินยุคกลางที่มีความมั่งคั่งและศักดิ์ศรีที่น่าทึ่งตั้งอยู่ในประเทศซิมบับเวในปัจจุบันเป็นทิวทัศน์ของซากปรักหักพังการตั้งถิ่นฐานที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จักกันดีในแอฟริกาใต้ของซาฮาราซึ่งเป็นอันดับ2ในทวีปเท่ากับพีระมิดของอียิปต์เท่านั้นแต่ประวัติศาสตร์ของเมืองนี้ปกคลุมไปด้วยความขัดแย้งซึ่งเป็นข้อถกเถียงกันมาหลายทศวรรษว่าใครสร้างมันและทำไมชื่อนี้มาจากคำว่าโชนาแมดซิมบับเวหมายถึงบ้านหินขนาดใหญ่เนื่องจากกำแพงหินที่ไม่สามารถปรับขนาดได้ซึ่งสูงเกือบ10 เมตรและมีความยาวประมาณ250 เมตรเนื่องจากความยิ่งใหญ่และความสำคัญทางประวัติศาสตร์จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี 1986 ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 14 และ 15 เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเกรทซิมบับเวที่กระจายอยู่เกือบ8 ตารางกิโลเมตรถูกกำหนดโดยพื้นที่หลัก3 แห่งได้แก่ฮิลคอมเพล็กซ์ที่กษัตริย์อาศัยอยู่กรมใหญ่ที่สงวนไว้สำหรับสมาชิกของราชวงศ์และหุบเขาคอมเพล็กซ์ที่ประชาชนทั่วไปอาศัยอยู่ผู้ปกครองเป็นทั้งผู้นำทางเศรษฐกิจและศาสนาที่มีอำนาจสำหรับภูมิภาคที่จุดสูงสุดเมืองมีประชากรในเมืองที่คึกคัก 18,000 คนและเป็นหนึ่งในศูนย์การค้าที่สำคัญของแอฟริกาในขณะนั้นสิ่งที่ทำให้การเติบโตนี้เป็นบทบาทที่มีอิทธิพลของเกรทซิมบับเวในเครือข่ายการค้าระหว่างทวีปเชื่อมต่อกับเมืองรัฐสำคัญหลายแห่งตามชายฝั่งสวาฮิลีแอฟริกาตะวันออกเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการค้าในมหาสมุทรอินเดียที่ใหญ่กว่าเมืองสร้างความมั่งคั่งโดยการควบคุมแหล่งที่มาและการค้าของสิ่งที่มีค่ามากที่สุดได้แก่ทองคำงาช้างและทองแดงด้วยพลังการค้านี้เมืองสามารถขยายขอบเขตอิทธิพลไปทั่วทวีปส่งเสริมการปรากฏตัวของพ่อค้าชาวอาหรับและอินเดียที่แข็งแกร่งตลอดช่วงรุ่งเรืองตั้งแต่นั้นมานักโบราณคดีได้รวบรวมรายละเอียดของประวัติศาสตร์นี้ผ่านสิ่งประดิษฐ์ที่ค้นพบในสถานที่มีชิ้นส่วนเครื่องปั้นดินเผาและงานแก้วจากเอเชียรวมทั้งเหรียญที่ทำขึ้นในเมืองชายฝั่งอย่างคิริวาคิซิวานิที่อยู่ห่างออกไปกว่า 1,500 ไมล์พวกเขายังพบหินสบู่รูปนกซึ่งคิดว่าเป็นตัวแทนของผู้ปกครองของเมืองแต่ละคนและกระดูกนออ่อนที่ค้นพบใกล้กับที่อยู่อาศัยของราชวงศ์เท่านั้นแสดงให้เห็นว่าอาหารของชนชั้นสูงแตกต่างจากประชากรทั่วไปอย่างไรเบาะแสเหล่านี้ยังนำไปสู่ทฤษฎีเกี่ยวกับการเสื่อมสภาพของเมืองในช่วงกลางศตวรรษที่ 15 อาคารที่เกรทซิมบับเวคือเกือบทั้งหมดที่ยังหลงเหลืออยู่หลักฐานทางโบราณคดีชี้ให้เห็นถึงปัญหาความแออัดและการสุขาภิบาลเป็นสาเหตุซึ่งทวีความเสียหายจากดินที่เกิดจากการใช้งานมากเกินไปในที่สุดเมื่อพืชผลเหี่ยวเฉาและสภาพในเมืองแย่ลงประชากรของเกรทซิมบับเวก็ได้กระจายตัวและก่อตัวเป็นรัฐมูตาปาและทอร์วาที่อยู่ใกล้เคียงหลายศตวรรษต่อมาช่วงใหม่ของอิทธิพลของเกรทซิมบับเวเริ่มเกิดขึ้นในอาณาจักรทางการเมืองในขณะที่ผู้คนถกเถียงกันว่าใครได้สร้างเมืองหินที่มีชื่อเสียงแห่งนี้ในระหว่างการล่าอาณานิคมของแอฟริกาในยุโรปเจ้าหน้าที่อาณานิคมที่เหยียดเชื้อชาติอ้างว่าซากปรักหักพังนั้นไม่สามารถเกิดจากแอฟริกาได้ดังนั้นโดยไม่มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรโดยละเอียดพวกเขาอาศัยตำนานเพื่ออธิบายความงดงามของเกรทซิมบับเวแทนบางคนอ้างว่าสถานที่นี้เป็นสิ่งที่พิสูจน์ถึงเรื่องราวในพระคัมภีร์ของพระราชินีแห่งเชบาที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งความมั่งคั่งคนอื่นๆโต้แย้งว่ามันถูกสร้างขึ้นโดยชาวกรีกโบราณจากนั้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20หลังจากการขุดค้นอย่างกว้างขวางที่ไซต์นักโบราณคดีเดวิดแรนดอลแมคไกเวอร์ได้นำเสนอหลักฐานที่ชัดเจนว่าเกรทซิมบับเวสร้างขึ้นโดยชนพื้นเมืองอย่างไรก็ตามในเวลานั้นรัฐบาลอาณานิคมชาวผิวขาวซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยของประเทศได้พยายามที่จะท้าทายทฤษฎีนี้เพื่อความชอบธรรมในการปกครองของพวกเขาในความเป็นจริงรัฐบาลสนับสนุนนักประวัติศาสตร์ให้จัดทำเรื่องราวที่โต้แย้งต้นกำเนิดในแอฟริกาของเมืองอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปหลักฐานจำนวนมากได้เพิ่มขึ้นซึ่งระบุว่าเกรทซิมบับเวเป็นเมืองแอฟริกันที่สร้างโดยชาวแอฟริกันในช่วงทศวรรษที่ 1960 และ 70 เกรทซิมบับเวกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญสำหรับขบวนการชาตินิยมของแอฟริกันที่แพร่กระจายไปทั่วทวีปปัจจุบันซากปรักหักพังที่เกรทซิมบับเวซึ่งแสดงด้วยนกหินสบู่อยู่ในธงซิมบับเวยังคงเป็นแหล่งความภาคภูมิใจระดับชาติและคุณค่าทางวัฒนธรรมหากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้